นี้นะคะจะมาชงชานะคะ ชาชักดีว่านะคะที่น้ำตกนะคะ น้ำตกผาสวรรค์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะนี่นะคะเอาน้ำตกเลยชงใส่ชาเลยนะคะ เป็นชาชักดีว่าน้ำตกค่ะชาที่ทำมาจากน้ำตกนะคะ เดี๋ยวจะมาดูว่าเป็นยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็เทน้ำจากน้ำตกแล้วก็ใส่ชาชักนะคะชาชักแล้วก็น้ำตกค่ะอันนี้คือน้ำที่ได้จากน้ำตกนะคะแล้วก็ชาชักเทลงไปแล้วเราก็เช็คเลยค่ะนี่ง่ายค่ะอร่อยได้วิธีง่ายๆนะคะไม่ต้องชงแค่ฉีกชงเช็คคนรุ่นใหม่นะคะไม่ต้องใช้ถุงชาแล้วนะคะชาชักมาว้าวนี่ค่ะชาชักดีว่านะคะอร่อยมากแล้วก็เป็นน้ำจากธรรมชาติน้ำตกตรงนู้นเลยเห็นไหมคะนี่ค่ะโอเค